สัญญาณดิจิตอลหมายถึงสัญญาณที่เกี่ยวกับข้อมูลแบบไม่ต่อเนื่องที่มีขนาดแน่นอนซึ่งขนาดดังกล่าวอาจกระโดดไปมาระหว่างค่า2ค่าคือสัญญาณระดับสูงสุดและสัญญาณระดับต่ำสุดซึ่งสัญญาณดิจิตอลนี้เป็นสัญญาณที่คอมพิวเตอร์ใช้ในการทำงานติดต่อสื่อสารเป็นค่าของตัวเลขลงตัวโดยปกติมักแทนด้วยระดับแรงดันที่แสดงสถานะเป็น0และ1หรืออาจมีหลายสถานะซึ่งจะกล่าวในเรื่องระบบสื่อสารดิจิตอลที่มีค่าตั้งไว้เป็นค่าบอกสถานะถ้าสูงเกินค่าที่ตั้งไว้สถานะเป็น1ถ้าต่ำกว่าค่าที่ตั้งไว้สถานะเป็น0ซึ่งมีข้อดีในการทำให้เกิดข้อผิดพลาดน้อยลงสัญญาณอนาล็อกหมายถึงสัญญาณข้อมูลแบบต่อเนื่องมีขนาดของสัญญาณไม่คงที่มีการเปลี่ยนแปลงขนาดของสัญญาณแบบค่อยเป็นค่อยไปมีลักษณะเป็นเส้นโค้งต่อเนื่องกันไปโดยการส่งสัญญาณแบบอนาล็อกจะถูกรบกวนให้มีการแปลความหมายผิดพลาดได้ง่ายเช่นสัญญาณเสียงในสายโทรศัพท์เป็นต้นสัญญาณดิจิตอลมีข้อดีและข้อเสียดังนี้ข้อดีคือภาพคมชัดในระดับ HD แม้จะเป็นช่อง SD ก็จะได้ภาพที่ชัดแน่นอนสัญญาณรบกวนยากแม้สัญญาณน้อยนิดก็สามารถรับได้ถ้าคุณภาพสัญญาณอยู่ในระดับที่โอเคถ้าประเทศนั้นหรือภูมิภาคนั้นใช้เสาส่งสัญญาณร่วมกันก็หาสถานีส่งสัญญาณง่ายมากมีข้อมูลรายการและผังรายการล่วงหน้าสำหรับการรับชมในอนาคตสามารถอัดรายการสำหรับดูย้อนหลังได้หากใช้กล่องเซ็ตท็อปบ็อกซ์หรือทีวีดิจิตอลที่รองรับการอัดรายการเตือนภัยผ่านระบบโครงข่ายสู่สถานีภูมิภาคในเขตบริการนั้นๆประหยัดพลังงานเครื่องส่งกินไฟต่ำใช้ไม่กี่ร้อยวัตต์ก็สามารถไปได้ไกลเครื่องรับโทรทัศน์ก็กินไฟน้อยลงเซ็ตท็อปบ็อกซ์ถูกออกแบบมาให้กินไฟน้อยที่สุดเพียงแค่หลอดตะเกียบเล็กเพียงหลอดเดียวในโหมดสแตนด์บายกินไฟแค่1วัตต์1ช่องสัญญาณสามารถบรรจุช่องได้มากถึง12ช่องจากระบบเดิมที่ใช้ได้แค่1ช่องสัญญาณเท่านั้นสามารถเพิ่มลูกเล่นอื่นๆได้หากเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตข้อเสียคือหากดาราพิธีกรหรือผู้ประกาศข่าวท่านใดแต่งหน้าแต่งตัวมาไม่ดีจะได้เห็นจุดบกพร่องอย่างชัดเจนในระยะแรกการส่งทีวีดิจิตอลอาจมีจุดบกพร่องบ้างในด้านสัญญาณอาจเป็นกำลังส่งยังไม่เต็มที่หรือเป็นจุดอับสัญญาณหากจุดนั้นเป็นจุดอับสัญญาณอาจติดตั้งเสาอากาศยากสักหน่อยแต่ถ้ารับได้จะรับได้ดีเลยทีเดียวทีวีอนาล็อกมีข้อดีและข้อเสียข้อดีของทีวีอนาล็อกก็คือ 1. ราคาถูกสามารถรับสัญญาณได้ง่าย 2. ดูแล้วภาพชัดเลยไม่กังวลเรื่องสิวถ้าจุดนั้นมีคลื่นที่ดีข้อเสีย 1. แท้จริงแล้วภาพไม่ชัดถ้าจุดนั้นอับสัญญาณอย่างน้อยก็แค่เป็นเม็ดฝนหรือหิมะหนักสุดจะเป็นแค่ภาพซ่าๆต้องมานั่งปรับเสาอากาศจูนใหม่หลายครั้ง 2. ถ้าบางจังหวัดใช้สถานีส่งหลายจุดถ้าบ้านนั้นใช้เสาอากาศก้างปลาก็จะต้องใช้หลายอัน 3. หากดูภายในยานพาหนะที่ใช้ความเร็วสูงโอกาสในการรับทีวีแทบจะเป็น0 4. หากจุดนั้นไกลจากสถานีส่งก็ต้องติดตั้งเสาก้างปลาขนาดใหญ่เพื่อรับสัญญาณ 5. ค่าใช้จ่ายจะแปรผันตรงกับระยะอากาศที่ห่างจากเสาส่งยิ่งห่างจากเสาส่งมากเท่าใดค่าใช้จ่ายก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น 6. สิ้นเปลืองพลังงานมากทั้งเครื่องส่งและเครื่องรับโทรทัศน์